สวัสดีครับเคยไหมครับกำลังเพลินๆกับการติดต่อสื่อสารระยะไกลหรือ DX ช่วงกลางวันแล้วจู่ๆสัญญาณที่เคยรับได้ชัดๆเนี่ยก็หายวับไปดื้อเหมือนมีใครมาปิดสวิตช์วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันถึงฆาตกรเงียบที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้นะครับก็คือผลกระทบจากชั้นบรรยากาศโลกที่มีต่อคลื่นวิทยุ HF ของเราครับแหล่งข้อมูลก็มาจากรายงานวิเคราะห์ผลกระทบ แล้วก็แบบจำลองที่ใช้คาดการณ์เลย ภารกิจของเราวันนี้คือทำความเข้าใจว่าทำไมชั้นบรรยากาศส่วนล่างสุดที่เรียกว่าชั้นดีเนี่ยถึงกลายเป็นตัวปัญหาหลักเลย ที่ดูดกลืนสัญญาณ HF ตอนกลางวัน แล้วเราจะใช้เครื่องมืออย่าง DRAP ซึ่งเป็นแบบจำลองการคาดการณ์มาช่วยให้นักวิทยุสมัครเล่นในไทยเรารับมือกับความท้าทายนี้ได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อการสื่อสารที่น่าเชื่อถือมันสำคัญมากนะครับทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในยามฉุกเฉินด้วย ใช่ค่ะหัวใจของปัญหาที่เราจะคุยกันวันนี้คือการที่สัญญาณวิทยุ HF ความถี่3-30เมกะเฮิรตซ์ที่เราใช้ติดต่อกันไกลๆเนี่ยนะคะมันจำเป็นต้องอาศัยการสะท้อนจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ที่อยู่สูงขึ้นไปแต่ว่าคือระหว่างทางขึ้นลงเนี่ยสัญญาณมันต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่ต่ำกว่าที่เรียกว่าชั้นดีค่ะแล้วเจ้าชั้นดีเนี่ยแหละค่ะที่ทำหน้าที่เหมือนแบบว่าฟองน้ำคอยดูดซับพลังงานคลื่นวิทยุโดยเฉพาะช่วงกลางวันที่มีแสงแดดจ้าๆค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากตัวชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์กันก่อนเลยนะครับ ชั้นนี้สำคัญมากกับการสื่อสาร HF ที่นักวิทยุสมัครเล่นบ้านเราใช้ทำ DX หรือติดต่อข้ามทวีปกัน ถูกต้องค่ะไอโอโนสเฟียร์จริงๆมีหลายชั้นย่อยๆซ้อนกันนะคะ คือชั้น D E แล้วก็ F ถ้าเรียงจากพื้นโลกขึ้นไป ชั้นที่เราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษวันนี้คือชั้น D ซึ่งอยู่ต่ำสุดสูงจากพื้นโลกประมาณ 60-90 กิโลเมตร จุดเด่นของชั้นดีคือมีความหนาแน่นของโมเลกุลอากาศค่อนข้างมากค่ะ ถ้าเทียบกับชั้นที่สูงกว่า ทีนี้พอแสงอาทิตย์ส่องลงมา โดยเฉพาะรังสีพลังงานสูงอย่าง Soft X-ray แล้วก็ UV มันจะเข้าไปทำให้โมเลกุลอากาศในชั้นดีแตกตัว เกิดเป็นอิเล็กตรอนอิสระจำนวนมากเลยค่ะ กระบวนการนี้เรียกว่า ionization ประเด็นคือในชั้นดีที่มีทางอิเล็กตรอนอิสระแล้วก็โมเลกุลอากาศหนาแน่นอิเล็กตรอนพวกเนี้ยจะวิ่งชนกับโมเลกุลอากาศบ่อยครั้งมากค่ะการชนกันนี่เองค่ะที่ทำให้พลังงานของคลื่นวิทยุที่พยายามจะวิ่งผ่านถูกเปลี่ยนไปเป็นความร้อนสัญญาณวิทยุก็เลยอ่อนกำลังลงหรือถูกดูดกลืนไปนั่นเองค่ะเปรียบง่ายๆก็เหมือนแสงแดดเป็นตัวเปิดสวิตช์ให้ชั้นดีกลายเป็นฟองน้ำยักษ์ที่คอยซับพลังงานคลื่นวิทยุโดยเฉพาะคลื่นความถี่ต่ำๆค่ะ อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ นั่นหมายความว่าคลื่น HF ที่เราส่งออกไปเนี่ย มันต้องฝ่าด่านสวนดีนี่ถึง2ครั้งเลยสิครับ ทั้งขาขึ้นไปสะท้อนที่ชั้น F แล้วก็ขาลงกลับมายังสถานีรับ การโดนดูดกลืน2รอบนี่เองที่ทำให้ชั้นดีกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ โดยเฉพาะในเวลากลางวัน ถูกเพลงเลยค่ะ กลไกการดูดกลืนหลักในชั้นดีเรียกว่า non-deviative absorption ซึ่งมันมีลักษณะสำคัญคือ เป็นไปตามกฎที่เรียกว่ากฎผกผันกำลังสองของความถี่ หรือ1/f กำลังสองลอแปลง่ายๆก็คือ ยิ่งความถี่ของคลื่นวิทยุต่ำลงเท่าไหร่ การถูกดูดกลืนโดยชั้นดีก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นแสดงว่าย่านความถี่ต่ำๆที่นักวิทยุสมัครเล่นใช้กันเยอะ อย่าง 160 80 40 หรือ 30 เมตร ก็คือกลุ่มที่เปราะบางที่สุดต่อการถูกดูดกลืนในเวลากลางวันถูกไหมครับ แม่นยำมากค่ะ พูดง่ายๆ คือย่านความถี่ต่ำที่คุณอาจจะชอบใช้ตอนกลางคืนเพื่อติดต่อ DX หรือ NVIS นะคะจะกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของชั้นดีในเวลากลางวันทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมย่านเหล่านี้มักจะใช้งานได้ดีในตอนกลางคืน เพราะพอไม่มีแสงอาทิตย์ ชั้นดีก็จะค่อยๆ หายไป อิเล็กตรอนกลับมารวมตัวกับโมเลกุล การดูดกลืนก็น้อยลงหรือหมดไป แล้วก็สำหรับประเทศไทยที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ ช่วงกลางวันโดยเฉพาะตอนเที่ยงที่ดวงอาทิตย์อยู่เกือบตรงหัวพอดี ชั้นดีจะถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงทำให้การดูดกลืนสัญญาณ HF รุนแรงเป็นพิเศษเลยค่ะ กว่าพื้นที่อื่นที่ละติจูดสูง แต่เดี๋ยวก่อนครับ การที่สัญญาณหายเพราะชั้นดีเนี่ยมันไม่เหมือนกับเวลาสัญญาณจางหรือหายไปเพราะมีปัญหาที่ชั้น F ใช่ไหมครับ เห็นในแหล่งข้อมูลพูดถึง LUF กับ MUF ด้วย มันต่างกันตรงไหนครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันต่างกันที่กลไกและผลลัพธ์นะคะ การดูดกลืนในชั้นดีทำให้สัญญาณอ่อนลงจนถึงขั้นขาดหายไปเลย ซึ่งเป็นการเพิ่มค่าความถี่ใช้งานต่ำสุดหรือ lowest usable frequency ULF
คือความถี่ที่ต่ำกว่าค่า ULF นี้จะถูกดูดกลืนหมดจนใช้การไม่ได้ แต่ถ้าเป็นปัญหาที่ชั้น F เช่น เกิดพายุแม่เหล็กโลก แล้วการสะท้อนล้มเหลว อันนั้นจะเป็นการลดค่าความถี่ใช้งานสูงสุด หรือ maximum usable frequency MUF ลงมา สัญญาณอาจจะจางหายหรือทะลุชั้น F ไปเลย เป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะ การเข้าใจความแตกต่างนี้สำคัญมาก เพราะมันบอกเราว่าต้องมองหาต้นเหตุคนละอย่างกัน เข้าใจชัดเจนขึ้นครับ งั้นต้นเหตุหลักของปัญหาที่ชั้นดีก็คือพลังงานจากดวงอาทิตย์สินะครับ ถูกต้องค่ะ ตัวการหลักที่กระตุ้นชั้นดีคือรังสี X-ray ที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะเวลาเกิดปรากฏการณ์อย่างเปลวสุริยะ ทั้งศูนย์พยากรณ์สภาพอวกาศหรือ SWPC ของ NOAA นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของสหรัฐที่ทั่วโลกใช้ข้อมูลอ้างอิงเรื่องสภาพอวกาศ เขาได้จัดระดับความรุนแรงของรังสี X นี้ไว้ เป็นคลาสต่างๆ ตั้งแต่ A B C ที่ไม่รุนแรงนัก ไปจนถึง M และ X ที่ถือว่ารุนแรงมาก และส่งผลกระทบต่อชั้นดีอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ แล้วผลกระทบจากรังสี X นี่มันเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนครับ หลังจากที่เกิดเปลวสุริยะบนดวงอาทิตย์ เนื่องจากรังสี X เดินทางด้วยความเร็วแสง มันใช้เวลาแค่ประมาณ 8 นาทีกว่าๆก็มาถึงโลกแล้วค่ะ พอมันมาถึง มันก็เข้าไปเพิ่มความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในชั้นดีแบบแทบจะทันทีทันใด ผลที่ตามมาก็คือปรากฏการณ์สัญญาณคลื่นสั้นขาดหายหรือ Short Wave Fade Out SWF ที่นักวิทยุ HF คุ้นเคยกันดี ซึ่งมักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับช่วงที่เปลวสุริยะมีความรุนแรงสูงสุดพอดีเลยค่ะ สัญญาณที่เคยรับได้ดีๆ อาจจะหายไปในพริบตา โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วเราพอจะมีเครื่องมืออะไรมาช่วยเตือนหรือคาดการณ์เรื่องนี้ล่วงหน้าได้บ้างไหมครับ มีค่ะ และนี่คือเครื่องมือสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ นั่นคือแบบจำลอง D-Region Absorption Prediction หรือเรียกสั้นๆว่า DRAP ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการของ SWPC ของ NOAA ที่พัฒนาและใช้งานมาตั้งแต่ปี 2009 เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานคลื่น HF โดยเฉพาะนักวิทยุสมัครเล่นและการบิน สามารถประเมินสถานการณ์การดูดกลืนสัญญาณได้ค่ะ เจ้า DRAP นี่มันทำงานยังไงครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง หลักการของ DRAP คือมันจะนำข้อมูล flux รังสี X ที่วัดได้แบบ real time จากดาวเทียม GOES มาคำนวณเพื่อประเมินระดับการดูดกลืนพลังงานคลื่นวิทยุ HF ที่เกิดขึ้นในชั้นดีทั่วทั้งบริเวณที่ได้รับแสงอาทิตย์ของโลกเลยนะคะ แล้วแสดงผลออกมาเป็นแผนที่สีที่เข้าใจง่าย พร้อมทั้งคำนวณค่าสำคัญตัวหนึ่งออกมาคือ ความถี่สูงสุดที่ได้รับผลกระทบ หรือ highest affected frequency HAF ค่ะ จุดเด่นมากๆของ DRAP คือมันให้ข้อมูลผลกระทบแบบทันทีทันใด instantaneous เพราะมันอิงกับข้อมูลรังสี X ที่มาถึงโลกในไม่กี่นาที ต่างจากพวกดัชนีแม่เหล็กโลกอย่าง K-index หรือ A-index ที่มักจะใช้คาดการณ์ผลกระทบที่อาจจะเกิดล่าช้า เป็นชั่วโมงหรือเป็นวันหลังจากที่มวลสารโคโรนา CME เดินทางมาถึงโลก นอกจากนี้ข้อมูล DRAP ยังมีให้ดาวน์โหลดในรูปแบบไฟล์ข้อความ ASCII ด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการนำข้อมูลไปประมวลผลต่อ หรือสร้างระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติค่ะ น่าสนใจมากครับ แล้วค่า HAF หรือ Highest Affected Frequency ที่ DRAP คำนวณมาให้ มันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงครับสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นอย่างเรา ฮาร์ปเป็นค่าที่บอกเราว่า ณ ขณะนั้นความถี่สูงสุดที่กำลังถูกดูดกลืนอย่างหนักจนอาจจะใช้งานไม่ได้คือเท่าไหร่ เปรียบเทียบง่ายๆ ค่าฮาร์ปก็เหมือนป้ายบอกความสูงจำกัดของคลื่นวิทยุค่ะ ถ้าคลื่นของคุณเตี้ยกว่าความถี่ต่ำกว่าป้ายนี้ก็อาจจะผ่านไปไม่ได้ หรือผ่านไปได้แบบทุลักทุเล สัญญาณอ่อนมาก ต้องเปลี่ยนไปใช้คลื่นที่สูงกว่าความถี่สูงกว่าป้ายนั้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้า DRAP บอกว่าตอนนี้ฮาร์ปอยู่ที่ 15 เมกะเฮิรตซ์ 14 เมกะเฮิรตซ์ 30 เมตร 10 เมกะเฮิรตซ์ 40 เมตร 7 เมกะเฮิรตซ์ หรือต่ำกว่านั้น อาจจะใช้งานไม่ได้เลย หรือสัญญาณแย่มากๆ เราควรจะลองเปลี่ยนไปใช้ย่านที่สูงกว่า 15 เมกะเฮิรตซ์ เช่น ย่าน 17 เมตร 18 เมกะเฮิรตซ์ 15 เมตร 21 เมกะเฮิรตซ์ หรือ 10 เมตร 28 เมกะเฮิรตซ์ แทนค่ะ นอกจากการดูค่า HAF แล้ว เวลาดูแผนที่ DRAP เราควรสังเกตด้วยว่าจุดที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงหัวพอดี Subsolar Point ซึ่งเป็นบริเวณที่การดูดกลืนรุนแรงที่สุด มันอยู่ตรงไหนของโลก และพื้นที่วงกลมรอบๆที่ได้รับผลกระทบ มันกำลังเคลื่อนที่พาดผ่านเส้นทางการติดต่อที่เราต้องการ DX path หรือไม่อย่างไร
พื้นที่นี้จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามการหมุนของโลกทำให้ผลกระทบต่อเส้นทางต่างๆเปลี่ยนไปตามเวลาของวันค่ะ กลับมาที่บ้านเรานะครับ อย่างการสื่อสารวิทยุสมัครเล่นในไทยก็อยู่ภายใต้การกำกับของกสทชใช่ไหมครับ แล้วนักวิทยุสมัครเล่นขั้นสูง ก็ต้องผ่านการสอบความรู้ทางทฤษฎีมาแล้ว แสดงว่าโดยหลักการแล้ว นักวิทยุขั้นสูงของเรา ก็น่าจะมีพื้นฐานพอที่จะทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์จาก DRAP ได้ใช่ไหมครับ โดยหลักการใช่ค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีความท้าทายอยู่ อย่างที่คุยกันไปย่านความถี่ต่ำๆเช่น 40 เมตร หรือ 80 เมตร ที่เหมาะมากสำหรับการสื่อสารในประเทศหรือภูมิภาคแบบ NVIS กลับเป็นย่านที่เปราะบางที่สุดต่อการดูดกลืนจากชั้นดี โดยเฉพาะเมื่อเกิดเปลวสุริยะรุนแรงระดับ M หรือ X ในทางกลับการย่านความถี่สูงๆอย่าง 10 เมตร ซึ่งทนทานต่อการดูดกลืนได้ดีที่สุด อาจจะไม่เหมาะกับการสื่อสาร NVIS หรือการติดต่อระยะไกลบางเส้นทางในบางช่วงเวลาของวัฏจักรสุริยะ ดังนั้นการเลือกใช้ย่านความถี่จึงต้องพิจารณาทั้งเป้าหมายการติดต่อและสภาวะณเวลานั้นๆควบคู่กันไป ซึ่งในแหล่งข้อมูลของเรามีตารางสรุปความเสี่ยงและกลยุทธ์เบื้องต้นสำหรับแต่ละย่านความถี่หลักๆอยู่ด้วยค่ะ โอเค นอกจากเรื่องการเลือกย่านความถี่แล้ว เราจะใช้ DRAP มาช่วยวางแผนหรือรับมือในทางปฏิบัติได้ยังไงอีกบ้างครับ บางทีการมายั่งเฝ้าดูเว็บ DRAP ตลอดเวลาก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกคนนะครับ จริงค่ะ แต่ DRAP มีประโยชน์ในการวางแผนก่อนเริ่มติดต่อได้มาก เช่น ใช้ตัดสินใจ Go No Go สำหรับการทำ DX ในเส้นทางที่ต้องผ่านบริเวณที่มีแสงอาทิตย์ ถ้าเห็นว่า HF สูง หรือมีการดูดกลืนรุนแรงในเส้นทางนั้น อาจจะต้องรอหรือเปลี่ยนไปเน้นติดต่อในช่วงเวลารอยต่อกลางวันกลางคืน ที่เรียกว่า Gray Line ซึ่งเป็นช่วงที่ชั้นดีกำลังบางลง หรือไม่ก็ต้องพึ่งพาย่านความถี่สูงๆอย่าง 10 หรือ 15 เมตรไปเลย ถ้าสภาวะเอื้ออำนวยค่ะ ส่วนในระหว่างที่กำลังติดต่ออยู่ หากสังเกตเห็นสัญญาณอ่อนลงหวบห้าผิดปกติ พร้อมกับมีเสียงซ่ารบกวน noise เพิ่มขึ้น นั่นอาจเป็นสัญญาณของ SWF สิ่งที่ต้องทำทันทีคือเปลี่ยนย่านความถี่ QSY ไปย่านที่สูงขึ้น โดยอ้างอิงจากค่า HF ล่าสุดที่ DRAP รายงาน เช่น ถ้าอยู่ 40 เมตร อาจจะต้องรีบหนีไป 20 หรือ 15 หรือ 10 เมตรเลยค่ะ มีความเชื่อว่าถ้าเจอสัญญาณอ่อน แค่เพิ่มกำลังส่งpower ให้มากๆ ก็น่าจะทะลุไปได้ เรื่องนี้จริงไหมครับ เมื่อเจอกับการดูดกลืนในชั้นดี อ๋อ อันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่พบบ่อยค่ะ การเพิ่มกำลังส่งอย่างเดียวแทบจะได้ผลเลยเมื่อเจอกับการดูดกลืนที่รุนแรงมากๆ โดยเฉพาะจากเปลวสุริยะระดับ X class เพราะพลังงานส่วนใหญ่จะถูกชั้นดีดูดกลืนไปในตัวกลาง เหมือนเราเทน้ำลงฟองน้ำนะคะ ไม่ว่าเราจะเทแรงแค่ไหนน้ำส่วนใหญ่ก็ถูกฟองน้ำซับไปอยู่ดี ทางออกที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนไปใช้ความถี่ที่สูงกว่าค่า HAF ซึ่งได้รับผลกระทบจากการดูดกลืนน้อยกว่าค่ะ เรื่อง HF กับ Delayer นี่ยังสำคัญอยู่ไหมครับ สำคัญมากค่ะ และนี่คือจุดที่น่ากังวลนะคะ แม้ว่า VHF UHF จะเป็นกระดูกสันหลังของการสื่อสารในพื้นที่ประสบภัยระดับท้องถิ่น แต่ HF ยังคงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเชื่อมต่อระยะไกล เช่น ระหว่างจังหวัด หรือระหว่างศูนย์บัญชาการกับพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะเมื่อโครงสร้างพื้นฐานปกติอย่างโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตล่ม ซึ่งในสถานการณ์ภัยพิบัติก็เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง ทีนี้ลองจินตนาการถึงภัยคุกคามคู่ขนานที่อาจเกิดขึ้นได้ คือวันดีคืนดีเกิดเปลวสุริยะระดับ X รุนแรงทำให้การสื่อสาร HF โดยเฉพาะย่านต่ำถึงกลาง ที่เหมาะกับ NVIS ถูกดูดกลืนอย่างหนักจากชั้นดี HF สูงลิ่ว แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงบนพื้นโลก เช่นน้ำท่วมใหญ่หรือแผ่นดินไหวทำให้ความต้องการใช้ HF เพื่อประสานงานระยะไกลพุ่งสูงสุด ในช่วงเวลาเดียวกับที่สภาวะการแพร่กระจายคลื่น HF เลวร้ายที่สุด การที่เราจะมานั่ง refresh หน้าเว็บ DRAP ด้วยตัวเองในสถานการณ์แบบนั้นคงไม่ทันการ นี่คือเหตุผลที่ระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติที่ดึงข้อมูล ASCII feed ของ DRAP มาประมวลผล และแจ้งเตือนเชิงรุกมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่ทำงานด้านการสื่อสารฉุกเฉินค่ะ โหฟังดูเป็นความท้าทายที่ต้องเตรียมพร้อมจริงๆครับ และในอนาคต เราควรจะบูรณาการความรู้และเครื่องมืออย่าง DRAP เข้ากับการปฏิบัติงานของนักวิทยุสมัครเล่นไทยให้เป็นระบบมากขึ้นได้อย่างไรบ้างครับ
มีข้อเสนอแนะสำคัญ 2-3 ประการนะคะ อย่างแรกคือควรมีการนำเนื้อหาเรื่องการแปลผล และการใช้ DRAP อย่างถูกต้อง ไปบรรจุไว้ในหลักสูตรอบรม หรือการสอบเพื่อเลื่อนขั้นเป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นโดย RAS หรือกสทช.เอง เพื่อยกระดับความเข้าใจและความพร้อมในการรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ประการที่ 2 คือการส่งเสริมให้นักวิทยุสมัครเล่นที่มีทักษะทางเทคนิคช่วยกันพัฒนาหรือนำระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติที่ใช้ข้อมูล DRAP ASCII feed มาใช้งานจริงเพื่อเปลี่ยนจากการเฝ้าดูแบบตั้งรับไปเป็นการแจ้งเตือนเชิงรุกทำให้สามารถปรับเปลี่ยนย่านความถี่หรือวางแผนการสื่อสารอย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเครือข่ายสื่อสารฉุกเฉินซึ่งอาจจะต้องมีระเบียบปฏิบัติการมาตรฐาน SOP ที่ชัดเจนในการตอบสนองต่อค่า HAF จาก DRAP ด้วยค่ะครับสรุปจากการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าการเข้าใจผลกระทบของชั้นบรรยากาศดีเลเยอร์ที่ถูกกระตุ้นด้วยกิจกรรมของดวงอาทิตย์จนทำให้เกิดปรากฏการณ์ SWF และการรู้จักใช้เครื่องมือพยากรณ์อย่าง DRAP ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้นักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทยสามารถคาดการณ์ปรับตัวและรักษาความสามารถในการติดต่อสื่อสาร HF ไว้ได้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคเฉพาะกลุ่มนะครับแต่เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นหรือ resilience ของระบบการสื่อสารสำรองที่สำคัญต่อสังคมโดยรวมเลยใช่ค่ะ ความสามารถในการสื่อสารด้วย HF ยังคงเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากไม่ว่าจะในยามปกติหรือยามฉุกเฉินการจะรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรนี้ได้อย่างเต็มที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในธรรมชาติของการแพร่กระจายคลื่นและการประยุกต์ใช้เครื่องมือทันสมัยอย่าง DRAP ให้เป็นและทันการค่ะก่อนจากกันวันนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับว่านอกเหนือจากการเปลี่ยนย่านความถี่ตามคำแนะนำของ DRAP แล้วมันพอจะมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมเช่นการปรับเปลี่ยนรูปแบบสายอากาศหรือการเลือกใช้รูปแบบการส่งสัญญาณหรือโหมดที่แตกต่างกันเช่นพวกดิจิตอลโหมดที่ทน noise ได้ดีขึ้นที่อาจจะพอช่วยงัดข้อหรือเพิ่มโอกาสในการสื่อสารให้สำเร็จได้บ้างแม้ในสภาวะที่การดูดกลืนสัญญาณจากชั้นดีจะรุนแรงมากๆเป็นเรื่องที่น่าสนใจให้นักวิทยุสมัครเล่นได้ลองศึกษาค้นคว้าและทดลองกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ